กำลังเที่ยวสวนเพลินเลยจู่ๆก็ฝนตกลงมานะคะอิทธิพลจากพายุหนองฟ้านะคะที่มาจากประเทศลาวนะคะก็ต้องมาหลบฝนกันค่ะพอดีว่าในสวนมีที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนสาธารณะนะคะเขาเรียกให้เข้ามานั่งพักผ่อนตรงนี้ค่ะแต่ยุงเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็ติดฝนอยู่ตรงนี้ก็ประมาณเกือบ15 นาทีนะคะเนื่องเหตุจากว่าต้องการที่จะมาถ่ายคลิปมาทำวิดีโอนะคะลงช่อง YouTube นั่นเองค่ะเลยเราติดฝนอยู่ตรงนี้นะคะก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องดีงาม My Channel ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะมารอฝนด้วยกันนะคะฝนหายแล้วเราก็จะออกไปถ่ายคลิปต่อค่ะตอนนี้ยุงเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ